สวมมันเจ้าสวดอธิษฐานซะก่อนสิเมื่อก่อนข้าเคยมีความรักแต่ไม่รู้จักทนุถนอมเมื่อสูญเสียไปแล้วกลับนึกเสียดายโลกมนุษย์ช่างเจ็บปวดยิ่งนักหากวันหน้าข้ามีโอกาสจะทำได้ข้าจะให้ผู้หญิงทุกคนบอกรักข้าหากมีกำหนดเวลาแล้วก็ข้าอยากจะให้เป็นเวลา10,000 ปีผู้ชายที่ข้ารักต้องเป็นคนที่องอาจเขาจะนั่งเมฆ7 สีมารับข้าในงานวิวาห์เมื่อเจ้าสวมมงคลบนหัวเจ้าจะไม่ใช่คนธรรมดาและตลอดชาตินี้เจ้าจะมีความรักไม่ได้หากเจ้ามีความรักมันจะรัดหัวเจ้าเจ็บปวดเหลือทนโกหกก็โกหกสิคนเรามีความรัก